ผมจะมาชวนพี่บวงเล่นเกมวันนี้พี่บวงเกมที่ผมจะชวนพี่บวงเล่นเนี่ยพี่บวงต้องเตรียมกระดาษกับปากกามากระดาษแผ่นเล็กๆก็พอเหมือนที่พี่บวงเขียนคำว่ากระดอในหลายอาทิตย์ก่อนพี่บวงมีไหมแบบนี้ใช่ไหมแล้วได้ใช่เกมที่ผมจะชวนพี่บวงเล่นเนี่ยมันชื่อเกมว่าก้อนหินสิงโตอินทรีพ่อมดพี่บวงเคยได้ยินไหมเอ้ยคุ้นๆนะเนี่ยคุ้นๆเหรอคุ้นเล่นไม่ยากพี่บวงอันนี้เล่นกับคนทั้งบ้านด้วยนะนี่ผมมีโน้ตดิดอยู่ผู้สร้างเกมคนนี้เพื่อให้คนหลายคนอาจจะไม่เข้าใจบริบทนะอันนี้เอามาจากเพจอะไรเนี่ยคาราโอเกะใต้ดินเหรอมันมาจากผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าคุณพนัทไทยล้วนนะฮะไปออกสัมภาษณ์ในช่องของพี่สรยุทธ์นะประธานสภาองค์การลูกจ้างแรงงานแห่งประเทศไทยและอดีตกรรมการประกันสังคมชุดแต่งตั้งทำงานมา30กว่าปีอยู่มา8สมัยนะฮะประกันสังคมไทยเป็นยังไงก็นี่แหละฮะคือบุรุษผู้นี้แล้วเขาได้ทิ้งคำในตำนานเอาไว้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันต้องใช้ในการตีความค่อนข้างสูงแต่ผมจะอ่านให้ฟัง1 รอบขอให้คุณตั้งใจฟังสิ่งที่คุณพนัทได้ทิ้งไว้ให้กับสังคมไทยก็คือผมไม่ใช่หมอดูผมพ่อมดประกันสังคมคุณต้องเรียกผมอินทรีอีเหี่ยวไม่เอารับไม่ได้ผมเป็นสิงโตไม่เอาหมาป่ามันกินของเหลือสิงโตไม่เอาไฮยีน่ามันกินของเหลือสิงโตกินของสดล่าเองไฮยีน่าอีแล้งกินซากแต่อินทรีไม่กินซากพวกเขาว่าผมให้เจ็บช้ำไม่ได้หรอกผมเป็นหินทั้งตัวแล้วไม่รู้สึกโอเคเป็นไงแล้วเกมมันต้องเล่นยังไงนะเกมมันเล่นไม่ยากพี่บวงในฐานะที่เราเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยแล้วเราจะทำพอดแคสต์ด้วยกันเนี่ยเราจะมาเล่นเกมทายมุมมองกันโดยที่กระดาษเนี่ยเราจะใช้ทั้ง2 ด้านหนึ่งผมจะให้พี่บวงเขียนว่าระหว่างก้อนหินสิงโตอินทรีและพ่อมดเนี่ยพี่บวงมองตัวเองเป็นอะไรแล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยผมจะให้พี่บวงเขียนว่าพี่บวงมองผมเป็นอะไรแล้วเรามาดูกันว่าไอ้ที่พี่บวงทายของผมกับที่ของผมทายตัวเองเนี่ยมันตรงกันไหมแล้วอันที่ผมทายพี่บวงเนี่ยกับพี่บวงบอกตัวเองเนี่ยเราจะมองตรงกันไหมโดยที่ผมจะให้คนทางบ้านเล่นด้วยก็คือเดี๋ยวเราดูกันไปคนๆไปว่าเรารู้จักกันหรือเปล่าแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนี้เนี่ยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจนิดนึงว่าในมุมของคุณพนัทไทยล้วนเนี่ยเขาได้มอบเกมนี้ให้เราเนี่ยคุณต้องตีความว่าแต่ละคาแรคเตอร์เนี่ยมันมีความแตกต่างแล้วมันมีความโดดเด่นยังไงในมุมมองของพวกเราตัวแรกคือเอาหินก่อนไล่จากที่เขานั่นมาที่ผมดูคุณพนัทไม่น่าจะใช่หินนะทำไมน่าจะเป็นไขมันนะเชี่ยพี่บวงนี่ลดทรงนะโดนฟ้องนะเชี่ยเฮ้ยไอ้คำว่าไขมันโดนฟ้องเหรอคำว่าไขมันเป็นคำที่ทำให้เขาเสียหายยังไงเขาพูดถึงจิตใจและจิตวิญญาณเขาที่เหมือนหินเขาไม่ได้พูดถึงไอ้เหี้ยที่อยู่ข้างนอกเป็นก้อนๆพูดถึงร่างกายภายนอกเฮ้ยอย่าลดจะไปดูไปพูดถึงกายภาพคนนี่พูดถึงจิตวิญญาณและความคิดทำไมผมจะพูดถึงไม่ได้เราโปรโมทการพูดถึงความคิดมากกว่าโจมตีที่รูปลักษณ์ภายนอกไงหินเนี่ยมันเป็นความรู้สึกยังไงของพี่บวงถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขามีความเหมือนหินเนี่ยหินมันบ่งบอกลักษณะอะไรเป็นคนที่นิ่งเป็นคนที่ไม่มีใครมาทำอะไรเขาได้ด้วยคำพูดเพราะฉะนั้นถ้าผมบอกว่าเฮ้ยคุณอาจจะไม่ใช่หินแต่เป็นไขมันถ้าเขาเป็นหินจริงเขาก็ต้องไม่รู้สึกอะไรใช่ถูกต้องได้ผมมองความหมายของหินผมมองเหมือนกันหินนี่เป็นตัวแทนของความนิ่งความอดทนแล้วก็การอยู่รอดนะฮะต่อไปตัวที่2ฮะสิงโตนี่แทนอะไรสำหรับพี่บวงมันภาพมันคืออะไรสิงโตมันแทนความเป็นคนที่เป็นผู้นำเป็นคนที่ปกครองเป็นคนที่มีความน่าเกรงขามไหมได้อันนี้มองเหมือนกันความกล้าหาญความแข็งแกร่งหรือสัญลักษณ์แห่งอำนาจหลายราชวงศ์ในอดีตหลากหลายประเทศเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของสิงโตหรือราชวงศ์อังกฤษอะไรเงี้ยนะตัวที่3อินทรีฮะพูดถึงอินทรีนี่อะไรคือสัญลักษณ์หรือความรู้สึกของอินทรีพี่บองสำหรับผมอินทรีมันเป็นเหมือนความภูมิใจอินทรีมันเป็นสัญลักษณ์ของความภูมิใจความสง่างามอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะแต่ว่าที่คุณพนัทไทยล้วนเขาแนะนำมาในมุมของเขาเสนอเป็นเหมือนเป็นตัวแทนของอิสรภาพหรือนักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารที่มองเห็นภาพใหญ่
มองเห็นภาพไกลมีวิสัยทัศน์คือคุณพนัทแกเป็นทุกอย่างไงแกเป็นทั้งหินด้วย แกเป็นสิงโตด้วยแกเป็นอินทรีด้วย ซึ่งคนอย่างพวกเรามันเป็นหมดมันก็คงจะยากเราไม่ได้เป็นเทพแบบเขาอะแต่ว่าอันนี้คือเรียกว่าเป็น1 fraction ในตัวเขาแล้วกันอินทรีตัวสุดท้ายพ่อมดนี่มันเป็นภาพยังไงสำหรับพี่วงพูดยากนะพ่อมด พ่อมดนี่เขาอาจจะเปรียบเทียบเหมือนเป็นคนที่แบบว่ามีความรอบรู้เหรอเป็นคนที่เขาใช้คำว่า resourcefulness คือรอบรู้แล้วก็เล่นแร่แปรธาตุอะไรอย่างเงี้ยเหรอมีความสามารถไม่รู้ฮะเป็นคนมีความสามารถมีความเข้าใจมีความสามารถมีสติปัญญาอะไรประมาณนี้ทีนี้เกมของเราง่ายๆคือผมเนี่ยจะมีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งแล้วผมว่าเขียนเสร็จแล้วเหลือแต่พี่บวงเขียนว่าพี่บวงมองตัวเองเป็นอะไรหินสิงโตอินทรีหรือพ่อมดแล้วพี่บวงก็อีกด้านหนึ่งพี่บวงมองผมเป็นตัวอะไรยากไหมต้องใช้เวลาไหมเราให้เขียนก่อนเนี่ยผมให้พี่บวงคิดได้แล้วที่ผมกับพี่บวงเขียนลงไปก่อนเพื่อเราจะได้เปลี่ยนคำตอบไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้คนดูเนี่ยลองดูด้วยว่าเขามองเราเป็นตัวอะไรในเรื่องราวที่คุณพนัทไทยล้วนประธานสภาองค์กรลูกจ้างแรงงานแห่งประเทศไทยและอดีตกรรมการประกันสังคมชุดแต่งตั้งทำงานมา30 กว่าปี8 สมัยเนี่ยเขาได้พูดให้เราฟังเขียนเสร็จแล้วพี่บวงเขียนเสร็จแล้วงั้นผมเปิดโพลก่อนเพราะว่าตอนนี้คำตอบมันเปลี่ยนไม่ได้พี่บวงห้ามเปลี่ยนคำตอบนะไม่โกงนะไม่เปลี่ยนคำตอบไม่โกงเขียนไว้แล้วเนี่ยเอาใครก่อนเนี่ยจะเอาเริ่มที่ผมก่อนเลยพี่บวงก่อนเริ่มที่พี่บิ๊กก่อนก็ได้เริ่มที่พี่บิ๊กก่อนคำถามโพลคือพี่บิ๊กเหมาะกับตัวละครไหน1ก้อนหิน2สิงโต3อินทรีและ4พ่อมดพร้อมไหมฮะพร้อมโหวตนะผมก็ไม่รู้นะว่าคนมองผมว่ายังไงบ้างสตาร์ทโพลไปโอ้โหไอ้เชี่ยมันก็พลิกโผอยู่นะโอ้โหวตมาเป็นพ่อมดเหรอใช่ไหมพ่อมด55%ก้อนหิน13%น่าสนใจมากเลยว่ะสิงโต9อินทรี24คะแนนที่น้อยที่สุดของผมเนี่ยคือความเป็นสิงโตผมน้อยมากอยู่ที่ 9% แล้วก็ขึ้นมาเป็นก้อนหินผมไม่น่าจะเป็นก้อนหินแค่ 16%ส่วนคนที่มองผมว่าเป็นอินทรีเนี่ยคือ 21%พ่อมดเนี่ยอยู่ 53-54% แบบตึงๆเลยดูแบบโอ้โหมันชัดเจนมากเลยว่ะอันนี้ผมต้องโชว์ที่ผมเขียนว่าพี่บิ๊กเป็นอะไรไหมอันนี้ผมถามพี่บวงก่อนพี่บวงมองต่างกับทางบ้านไหมไม่ต่างเลยผมเขียนว่าพ่อมดเห็นไหมเฮ้ยเชี่ยจริงปะเนี่ยทำไมว่าพี่บวงไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าพี่บิ๊กเป็นคนที่แบบว่ารอบรู้อะจริงเหรอผมรู้สึกแบบนั้นนะแต่อย่างที่พี่บิ๊กบอกแหละมันไม่ได้หมายความว่าในตัวพี่บิ๊กมันไม่มีคุณภาพอย่างอื่นแต่ว่าความรอบรู้มันเด่นน่ะสำหรับผมรู้สึกงั้นผมจะบอกเลยว่าผมมองตัวเองไม่เหมือนกับที่คนอื่นมองเลยว่าพี่บวงให้ทายพี่บวงคิดว่าผมเขียนอะไรเกี่ยวกับตัวเองถ้างั้นน่าเป็นอินซีป่ะพี่บิ๊กเขียนว่าตัวเองเป็นอินซีนี่เป็นไงมีโยยักษ์กรันด้วยเฮียสะกดผิดสัตว์รู้จักเพื่อนนะสาเหตุที่ผมบอกว่าตัวเองเป็นอินทรีย์ก็พอผมนึกถึงพ่อมดผมรู้สึกว่าผมไม่เหมาะกับการเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนมีสติปัญญาแล้วรู้ผมรู้สึกว่าผมเป็นคน observer ตลอดผมมีคนที่เป็นคนแถวหน้าที่ผมให้การยอมรับว่าเขาเป็นคนมีความรู้ความสามารถแล้วผมก็รับฟังความคิดเห็นหรือคำแนะนำเขาตลอดแต่ผมจะเป็นคนหนึ่งที่ตั้งแต่เด็กๆมาจนถึงตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมแวลูมากคืออิสรภาพการที่เราได้เห็นทุกๆอย่างอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวแทนผมมากซึ่งมันต่างและมันน่าสนใจกับที่หลายๆคนมาแต่ก็ยังดีอย่างน้อยที่อินซีมันบวกเป็นเบอร์2ให้วง 22% คือสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องของแบบว่าในคำว่ารอบรู้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแบบฉลาดหรือว่ารู้เรื่องทุกอย่างไปหมดแต่ว่ามันมีคุณภาพอย่างหนึ่งของพี่บิ๊กที่ผมมองว่ามันคล้ายๆกับพ่อมดก็คือแล้วผมก็เพิ่งมาเข้าใจว่าทำไมพี่บิ๊กถึงเป็นคนแบบนี้ก็ตอนที่พี่บิ๊กเล่าถึงเรื่องของแปะกีให้ฟัง
คือผมอยู่กับพี่บิ๊กมาตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นใช่ไหมผมรู้สึกว่าพี่บิ๊กมันมีความเป็น perfectionist มากเวลาผมทำงานกลุ่มหรือผมต้องทำงานอะไรร่วมกับพี่บิ๊กผมจะเป็นคนที่แบบโอเคผมทำแล้วผมรู้สึกว่าแบบอันเนี้ยโอเคแล้วแต่พี่บิ๊กมันจะมีอารมณ์แบบว่าไม่ได้มันสุดได้กว่านี้แล้วเขาก็จะไปหาวิธีเข้ามาว่าแบบมันต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มันถึงจะแบบไปได้ดีกว่านี้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันมี quality ของแบบ resourcefulness คำเนี้ยมันไม่เชิงเป็นคำว่ารอบรู้หรือแบบฉลาดทุกเรื่องแต่มันคือความพยายามที่เราจะหาข้อมูลต่างๆมาเพื่อพัฒนาอะไรสิ่งต่างๆแบบเนี้ยไอเชี่ยมัน เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกผมชอบตรงที่ว่าบางทีเรื่องแบบนี้เราไม่ได้มานั่งคุยกันแล้วเราไม่รู้ว่าคนอื่นมันคิดอะไรกันยังไงแล้วเราก็คิดว่าเรามองตัวเองแบบนี้มันจะเหมือนกับที่คนอื่นเขามองเราแล้วผมว่ามันน่าสนใจที่พี่บุ๋งอธิบายผมไม่เคยมองตัวเองในมุมนั้นเลยเพราะว่าไอสิ่งที่ผมทำไปมันเป็นเหมือนทำไปด้วยสัญชาตญาณนะพี่บุ๋งแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราโหยหาพี่บุ๋งมองผมจากสิ่งที่ผมเป็นแต่ผมมองตัวเองจากสิ่งที่ผมอยากเป็นหรือสิ่งที่ผมให้แวลูมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือความต่างดีมากคะแนนไม่เปลี่ยนนะพ่อมดอันดับ1พี่บวงตอบตรงคนอื่นเพื่อเป็นการสรุปนะอินซีอันดับ2 21%ก้อนหิน 17% แล้วก็สิงโต 10% ของผมเอ็นโพของผมละต่อไปเป็นพี่บวงพี่บวงเหมาะกับตัวละครไหนข้อแรกก้อนกระเจียวข้อที่2สิงโตข้อที่3อินซีแบบไม่มียักษ์กรันและข้อที่4พ่อมดสตาร์ทโพครับน่าสนใจ400โหวต400โหวตมากระดาษผมไม่อยู่ตรงนี้ผมบอกเลยอุ้ยค่อนข้างสูสีนะเนี่ยพี่บวงแต่ว่ามันใกล้เคียงมันพลิกจากสิ่งที่พี่บวงคาดเดาไหมหรือว่ามันค่อนข้างชัดเจนหรือว่ายังไงก้อนหินกับสิงโตมาใกล้ๆกันแต่ว่าไม่มีอินซีกับพ่อมดนะเฮ้ยแปลกนะแปลกไหมหรือไม่แปลกใจผมว่าไม่แปลกนะผมว่าไม่แปลกเท่าไหร่ที่อินซีมันจะน้อยส่วนพ่อมดมันก็เข้าใจได้แต่ว่าสิงโตกับก้อนหินเหรอใกล้ๆกัน 1,300 โหวตใกล้ๆผมละ1,400แล้วนะ1,400แล้วคะแนนไม่น่าจะพลิกแล้วผลโหวตหรือว่าใกล้ก้อนหิน 48%สิงโต 37%อินซีกับพ่อมดอยู่ที่ประมาณ 7-8% ซึ่งคำตอบของผมก็คือเชี่ยตรงกันหมดเลยนะอันนี้แสดงว่าผมเป็นคนแบบว่าง่ายๆดูง่ายไอเชี่ยพี่บวงเป็นก้อนหินนะฮะทำไมพี่บวงผมปิดโหวตเลยนะเพราะว่าคะแนนมันไม่เปลี่ยนละคาแรคเตอร์มันชัดเจนเลยเหรอว่าพี่บวงคือก้อนหินหรือยังไงพี่เป็นคนอยู่รอดเป็นคนอดทนเหรอมันคงจะค่อนข้างชัดที่ว่าผมเป็นคนไม่ค่อยสนใจคำพูดของคนอื่นเท่าไหร่ละมั้งว่าคนอื่นจะพูดถึงเรายังไงแต่ว่าจริงๆอย่างหนึ่งมันก็เป็นเหมือนพี่บิ๊กนะคือผมไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นคนที่สามารถแบบว่าดอนกีบฟักกับทุกคำพูดของคนอื่นได้หรอกแต่ว่าผมพยายามจะเป็นสิ่งนั้นเหมือนกันมันเป็นสิ่งที่ผมต้องเตือนตัวเองไว้ตลอดว่ามันคือสิ่งที่เราควรจะเป็นมันมีประโยคนึงที่ตอนที่ผมคิดเกมเนี้ยผมก็ปรึกษาไอ้เหี้ย ChatGPT ผมอยากจะรู้ว่ามึงประเมินแต่ละตัวยังไงแล้ว ChatGPT แม่งให้โค้ดอันแรกมาเลยมันบอกว่าสิงโตเนี่ยมันปกครองวันนี้อินซีเนี่ยมันมองเห็นวันพรุ่งนี้พ่อมดเนี่ยคือคนที่สร้างวันพรุ่งนี้แต่ก้อนหินเนี่ยแม่งอยู่ทุกวันเฮียเป็นไงพี่บวงนี่คือคำพูดของ ChatGPT มันดีวิดเดอร์ดีเหรอมันโหดได้เฮียใช้ได้นะไม่ธรรมดาเฮียใช่ไม่ดีดีวิด ChatGPT คือเรื่องพี่บวงเนี่ยทุกคนมันก็มองคล้ายๆกันหมดผมก็มองแบบนั้นผมว่าพี่บวงมันมีความชัดเจนในเรื่องของความอดทนมากถ้าเป็นตัวละครหนึ่งในแรกล็อกก็จะเป็นสายวิทย์คือเป็นคนที่อึดถึกทนแล้วก็เน้นการอยู่รอดในเรื่องของจิตวิญญาณเพราะว่าพี่บวงก็เจอเรื่องร้ายๆมาเยอะมากแต่ว่ามันเป็นภาพหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคน appreciate คือหลายๆคนไม่คิดว่าถ้ากูเจอหนักแบบพี่บวงกูจะอยู่ได้แบบพี่บวงอันเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผมเล่ามาแล้วมันสำหรับคนฟังมันอยู่ในใจผมว่าอันนี้ผมเหมือนกับผู้ชมหลายๆท่านแต่ที่มันต่างคือว่า
พี่บวงกับคนภายนอกมองอย่างหนึ่งในตัวผม แต่ผมกลับไปมองอีกอย่างหนึ่งอันนี้ที่ผมอยากเอากลับไปสะท้อนแล้วก็ไปศึกษาตัวเองเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะก็มันก็ไม่ได้ไปเรื่องจริงจังหรอกไอ้เหี้ยก็เป็นการแซวไอ้เหี้ยคุณลุงนั่นแหละเล็กๆน้อยๆพูดเชี่ยอะไรไม่รู้ผมไม่รู้พี่บวงดูตัวเต็มหรือเปล่าแต่มันพูดอะไรไปเรื่อยมันแบบไม่ได้แก่นสารนะคือประมาณว่าถ้าพี่เต้เป็นแก่ๆไปก็เป็นสภาพคล้ายๆคุณลุงพนัสนี่แหละกูว่าพูดอะไรแบบมั่วซั่วไปหมดไอ้เหี้ย เอาจริงๆก็เห็นไฮไลท์แล้วก็ดีแล้วที่ไม่ได้ดูตัวเต็มอ่ะ ไม่น่าจะรู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นอ่ะ มันพูดแบบไปเรื่อยจริงๆมันเป็นทุกตัวไปหมดอะแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำถามที่พี่สรยุทธ์ถามเลยว่าแต่ fuck bro